แก้อดีตอนาคตแสนทุกข์ทนเกิดเป็นคนไปได้แล้วใจเพลิดเพลินแสนกูบอกมึงไปได้แล้วมาต่อเหี้ยอะไรอีกเรียนเชิญน้องบี้เดอะสกาเข้ามาพูดคุยกับเราอีกหนึ่งคนด้วยกันค่ะขอเสียงปรบมือต้อนรับบี้เดอะสกาด้วยและโจ๊กโซคูเรียนเชิญค่ะเรียนเชิญค่ะนั่งที่พื้นก็ได้ค่ะแปลกใจเจงงงจังเลยก็ฉันไม่เคยจะคิดมาก่อนว่าเธอจะมาขอคืนดีแบบปกติก็มันก็ไม่น่าเป็นไปได้จริงยังไงดีกลัวเธอลำบากจังเลยเพิ่งดูจบก็หนังก็แบบมีความถ้าใครได้ดูแบบว่าเหมือนตัวอย่างหนังหรือได้อ่านเรื่องย่อมาก่อนก็จะเห็นว่าเนื้อเรื่องมันดูแบบว่าอะไรวะเกี่ยวกับอยากได้แบบอยากดังอยากเป็นดีเจอยากจะทำศิลปกรรมมีย้อนอดีตคือทุกอย่างมันดูบอกว่าเหมือนเนื้อเรื่องอ่ะถ้าเกิดดูอ่านเรื่องย่อหรือเห็นตัวอย่างจะรู้สึกว่าเนื้อเรื่องแม่งมั่วมากแบบมันมั่วขนาดนี้มันคิดอะไรใช้แบบเมายาเขียนบทยังไงแต่พอดูหนังจริงๆเนี่ยก็คือแบบในความที่เนื้อเรื่องมั่วๆของมันเนี่ยมันดันมีเส้นเรื่องจริงๆอย่างไม่น่าเชื่อมันมีเส้นเรื่องในความมั่วของมันจริงๆแล้วมันก็แบบมันเข้าท่าแล้วก็ในความมั่วเนี่ยมันดันมีอะไรที่เหนือคาดแล้วก็มีความแบบจริงจังกว่าที่คิดเอาไว้คือตอนแรกก็คิดว่าน่าจะแบบว่ากลางๆใช่ไหมแต่ว่าไปมาตอนนี้คือหนังเรื่องนี้เหนือคาดแล้วให้คะแนนเลยนะปกติจะไม่ให้คะแนนแต่ว่าได้คะแนนนี้น่าจะให้อยู่ระดับ9 เต็ม 10เพราะรู้สึกว่าคือคงมันแล้วหนังอ่ะมันมีความแบบมันมีจริตอยู่ด้วยความที่มันก็ไม่ใช่หนังตลกแบบไร้สาระไร้สติแบบใส่เสียงซาวด์เอฟเฟกต์หนังมันจะค่อนข้างเงียบๆทีเนี้ยมันมีจริตของความอาร์ตด้วยแล้วก็มันกลายเป็นว่ามันเป็นหนังที่แบบว่าให้เราเลยอ่ะคือมีทั้งคนชอบและคนไม่ชอบได้แบบแบ่งขั้วเลยถ้าเกิดคนแบบไม่เก็ตกับแนวทางอะไรเงี้ยคือแค่รู้สึกอย่างนั้นแต่ก็ยังไม่รู้ว่าเป็นไงแต่โดยส่วนตัวคือชอบมากเป็นหนังที่เนี่ยครับตกลงไงแกกับหมาก็จะต่อยกันจริงๆใช่ไหมใช่แล้วถ้าแกชนะเราแต่งงานกันถ้าปาจะพบกับพี่ตอนนี้พี่จะโอเคไหมคะหมารักปาหรือเปล่าเข้าใจ